สวัสดีครับวันนี้ทำนมปังสวิตเซอร์แลนด์เอาหม้อใหญ่ๆเอาแป้ง500 กรัมเนย60 กรัมเกลือนิดหน่อยน้ำตาลด้วยนม3 เดซิลิตรอันนี้เป็นชีสที่ทำนมปังเนาะใส่เกลือใส่น้ำตาลเอาเนยออกตู้เย็น30 นาทีถ้าเนยหนาวมากก็ตัดไม่ได้เนาะเอาเนยใส่ตัดเป็นชิ้นเล็กๆเห็นไหมครับเอาชีสใส่15 กรัมใส่นมทำอันนี้ทำอันนี้ให้ชีสละลายเอานมใส่นวดให้ดีๆถ้านวดดีนวดเสร็จแผ่นก็ไม่เหนียวแล้วเห็นไหมครับก็เป็นอันนี้นั่นเสร็จแล้วนวดเสร็จบิดดีๆปล่อยไว้2 ชั่วโมงเห็นไหมครับมันใหญ่มากเนาะนวดอีกนิดหน่อยนั่นทำเป็นเส้นนั่นทำเส้นยาวๆเห็นไหมครับก็ทำอีกเนาะความยาวเท่ากันเนาะนั่นเราก็พับทำอย่างนี้นั่นถ้าไม่ติดก็ใส่น้ำนิดหน่อยเห็นไหมครับนั่นใกล้จะเสร็จแล้วไข่นั่งไปตีไข่ให้แตกเอาไข่ทาให้นมปังให้ทั่วนั่นเปิดเตาอบ220นั่นใส่เครื่องอบใส่ข้างล่างนิดหน่อยไม่ต้องใส่ข้างบนเนาะปิดเอาไว้ไฟ220 30 นาทีเสร็จแล้วสวยไหมครับ